รัสเซียมีทั้งสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติและสถาปัตยกรรมที่สวยงามค่าของชีพก็ไม่สูงเที่ยวรัสเซียในช่วงสงครามเป็นยังไงปลอดภัยไหมเดินทางแบบบินเดี่ยวผู้หญิงคนเดียวเที่ยวรัสเซีย5 คืน 8 วันเดี๋ยววันนี้ก็จะเข้าไปเที่ยวในตัวเมืองนะคะเดี๋ยวจะไปลองกินปูเขาบอกว่าปูอร่อยมากปูคัมชักก้าน่าจะเหมือนกับปูทาราบะเป็นปูที่อยู่ในน้ำเย็นเหมือนแถวเนี้ยจะมีปูชนิดเนี้ยเยอะออกมาแล้วนะคะรอรถเมล์ในตัวเมืองมูมันส์นั่งรถเมล์สะดวกมากตรงนี้เป็นสถานีรถไฟนะคะร้านอยู่ในสถานีรถไฟนะไม่ได้อยู่ข้างในนะอยู่ข้างๆเนี่ยเห็นปูแล้วใช่ไหมอ่ะ นั่นจะใช่เนาะเข้าทางนี้เหรอใช่ด้วยใช่ร้านเขาเปิดตอนเที่ยงนะเรามาเป็นลูกค้าคนแรกเลยนะคะเมื่อกี้นั่งรถเมล์มาก็คือเหมือนมีกระเป๋ารถเมล์นะแล้วเขาก็ถามเราว่าแบบชีนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเขาอยากรู้ว่าเราอ่ะเป็นคนจีนหรือเปล่าไชน่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอ๋อ noไทยแลนด์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็จะมี QR code ให้เราสแกนดูเมนูอย่างเงี้ยเมนูก็จะมีหลายภาษาเขาก็ชี้อันที่เป็นภาษาจีนให้เรา ร้านขาปูในมูมันส์น่ะมีหลายร้านนะแต่ว่าเหมือนร้านอื่นนะเขาจะต้องมีเหมือนว่าขั้นต่ำจะต้องแบบกี่กรัมขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยคือมาเป็นแบบครึ่งตัวเลยซึ่งมันใหญ่เกินไปสำหรับเราคนเดียวกินแต่ว่าร้านเนี้ยเขาจะมีเป็นแค่เฉพาะขาไม่ต้องแบบเยอะมากก็คือกินแค่ขาเดียวอะไรเงี้ยราคาก็คือตามน้ำหนักราคาต่อ100 กรัมเมื่อกี้800เท่าไหร่850หรือ890เนี่ยแหละต่อ100 กรัมแต่เมื่อกี้เขาบอกแล้วว่าขาหนึ่งอ่ะมันประมาณ250 กรัมนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบโอเคลองกินดูสั่งหอยเชลล์ไป1นะคะแล้วก็สั่งซีเออร์ชินคืออูนิปะไป1กินอะไรก่อนกินนี้กันละกันเมื่อกี้เขาบอกว่าอันไหนวะ เขาบอกแล้วว่าซอสอันนี้กินกับอันนี้นะคะน่าจะอันนี้เนาะชิมก่อนดิบเลมอนนิดนึงอร่อยเด้งดึงเป็นการกินไก่หอยเม่นครั้งแรกที่แบบกินจากในฝามันเลยนะดิบไปนะyes มันละลายในปากเลยนะต่ออีกเอาซอสมาทำไมเยอะแยะสั่งตัวเดียวซอสเหลือเอาเดี๋ยวจิ้มปูก็ได้นะอร่อยอ่ะเป็นอูนิที่อร่อยที่สุดที่เคยกินมาเพราะว่าปกติกินแต่แบบฟีดแบบแช่แข็งอ่ะเคยไปกินที่ตลาดปลาญี่ปุ่นก็รู้สึกมันไม่ได้แบบละลายในปากขนาดนี้อ่ะเขามีไข่นกกระทาดิบไม่รู้กินกับอะไรไม่คิดน่าจะต้องใส่กับอูนิกินปะไม่ได้ใส่หรอทำไงกินเปล่าๆไปเลยแล้วกันนะเขาไม่เห็นบอกเลยเขาบอกแค่ซอสนะเพิ่งเคยกินไข่นกกระทาดิบครั้งแรกขาปูใหญ่มากนะอันนี้คือ iPhone 13 Pro Max นะอันนี้คือขาปูใหญ่มากเขาทุบๆมาให้นิดนึงแหละน่าจะแกะง่ายว้าวจะได้กินกี่โมงก่อนโอ้เนื้อแน่นมากอร่อยเนื้อแน่นกินที่ไทยมันเหมือนแช่น้ำเกลือมาเค็มๆนิดนึงป่ะอันนี้ไม่นะมีเค็มนิดๆแบบเค็มแค่เค็มน้ำทะเลนิดเดียวจริงๆเกลี้ยงจ้ะพาสต้าโคตรน่ากินอ่ะยัมมี่เมื่อกี้ถ้ากินตอนร้อนๆน่าจะอร่อยกว่านี้อันนี้มาเริ่มเย็นแล้วจากร้านอาหารเดินไปที่เที่ยวต่อไป970 เมตรลมพัดไม้เซลฟี่สั่นต้องคอยจับเอาไว้อ่ะนี่ก็คือเรือตัดน้ำแข็งลำแรกของโลกนะคะใช้พลังงานนิวเคลียร์
ตอนหน้าหนาวน้ำทะเลก็จะเป็นน้ำแข็งใช่ไหมคะเขาก็เลยสร้างเรือตัดน้ำแข็งขึ้นมาเอาไว้ตัดน้ำแข็งในทะเลเรือขนส่งสินค้าแล้วก็เรืออื่นๆจะได้เดินเรือสะดวกมากยิ่งขึ้นเขาจะมีไกด์พาเราเดินดูห้องต่างๆอธิบายประวัติรายละเอียดนะคะแต่ว่าเขาพูดภาษารัสเซียอย่างเดียวนะขอวุ้นแปลภาษาหน่อยเรือนิวเคลียร์ไอซ์เบรกเกอร์เลนินลำนี้สร้างขึ้นในสมัยสหภาพโซเวียตนะคะเป็นเรือตัดน้ำแข็งพลังงานนิวเคลียร์ลำแรกของโลกเริ่มเดินเรือครั้งแรกในปี 1959 แล้วก็ใช้งานจนถึงปี 1989 ก็ 30 ปีเลยนะตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นพิพิธภัณฑ์ให้คนเข้ามาเที่ยวชมตรงนี้ก็เป็นห้องเครื่องนะคะเราก็เดินตามคนอื่นเขาไปนะแค่ดูอย่างเดียวก็คุ้มแล้วเรือลำใหญ่มากถ้าให้เดินเองก็คือหลงทางออกไม่ถูกค่ะโทรศัพท์คลาสสิกมากตรงนี้เป็นห้องควบคุมตรงนี้เป็นห้องผ่าตัดห้องพยาบาลส่วนตรงนี้เอาไว้ดูคนทำงานคือเมื่อกี้ตอนมาเรามาสายเรานึกว่ามันเดินนิดเดียวจริงๆจากร้านอาหารเดินมาไกลอยู่นะทางที่มามันต้องเข้าไปตรงป้ายรถเมล์ใช่ป่ะแล้วมันจะมีซอกเล็กๆเดินเข้ามาแล้วเราอ่ะไม่เห็นซอกนั้นแล้วเราก็เดินออกมาแล้วเราก็เดินไปทางอื่นแล้วเราก็ต้องเดินย้อนกลับมาใหม่แล้วเราก็วิ่งหน้าตั้งแบบ คือมันสายแล้วอ่ะวิ่งแบบวิ่งหน้าตั้งคือมันไกลกว่าที่คิดนะไกลนะเดินมาเผื่อเวลาด้วยนะตอนแรกนึกว่านิดเดียวแล้วก็คือเลทไป10 นาทีแต่ว่าดีที่เขาให้เข้านะคือเหมือนเขาจะแบ่งเป็นกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งประมาณแบบ20 คนแล้วก็ทยอยเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยได้เข้าอันนี้คือเราจองล่วงหน้าทางออนไลน์มานะค่าตั๋ว880 รูเบิลใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงตรงนี้มีคล้องกุญแจคู่รักด้วยนะว้าวอันนี้ไม่รู้อะไรอ่ะอยู่หน้าทางเข้าเรืออันนี้สถานีรถไฟนะคะถ่ายย้อนแสงนะโอเคทริปนี้เราไม่ได้นั่งแท็กซี่เลยนะอย่าถามว่าที่นี่ชื่ออะไรนะคะนั่งรถเมล์มาจากตัวเมืองเมื่อกี้4 ป้ายมีมังกรด้วยตรงนี้เหมือนเป็นสวนสาธารณะนะคะเป็นแบบสนามเด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบของเล่นมีลูกปั้นน่ารักเต็มเลยอ่ะเห็นในแผนที่น่ารักดีก็เลยอยากแวะมาฝั่งตรงข้ามจะเป็นเหมือนแบบสวนสาธารณะมีจุดชมวิวมีลูกปั้นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวข้ามไปดูตอนแรกมีความคิดว่าจะเดินไปลูกปั้นอันเนี้ยแต่ว่ามันไกลมากเลยนะจะเดินไหวเหรอไม่ลองไม่รู้นะเอาเท่าที่ไหวแล้วกันนะต้องเดินไปทางไหนก็ไม่รู้ว่าเหนื่อยมากไม่ไปแล้วกันนะเพราะว่าต้องเซฟขาเดี๋ยวต้องเที่ยวอีกหลายวันอะไม่แน่ใจว่าทำไมพูดว่าพอแล้วแต่ก็ยังเดินมาอยู่นะเรามาไกลขนาดนี้เลยเหรอรูปปั้นไม่ได้อยู่ตรงนี้อะรูปปั้นอยู่บนโน้นอะไม่ไปแล้วกันนะไม่ไหวละใช้เวลาเดินไปประมาณ40 นาทีนะคะพอเลิก นั่งรถเมล์ไปมูมันส์มอลล์แล้วก็กลับโรงแรมกลับมาถึงโรงแรมแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้จะออกไปล่าแสงเหนืออีกก็เดี๋ยวจะนอน จะงีบแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวออกไปคือยังไม่หิวเลยอะตอนแรกว่าจะไปกินข้าวแถวใกล้ๆโรงแรมคอสมอสแต่ว่าไม่หิวเลยขนาดเดินเยอะมากก็ไม่หิวอะไรเงี้ยก็เลยแวะซูเปอร์มาร์เก็ตที่มูมันส์มอลล์ซื้อของมากินเป็นแบบสลัดนะเล็กๆแล้วก็อันนี้ไว้กินพรุ่งนี้เช้านะคะเป็นเชบูเล็กแป้งทอดไส้เนื้อและหัวหอมรูปครึ่งวงกลมวันนี้ก็ใช้เงินไปค่าอาหารกลางวันนะที่กินขาปูก็ 3,065 รูเบิลนั่งรถเมล์57 รูเบิล4 ครั้งรวมเป็น228แล้วก็ซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ต213พร้อมค่ะไปล่าแสงเหนือคืนที่2วันนี้ก็น่าจะเห็นนะคิดว่าดูแบบค่า KP เมื่อกี้เหมือนแบบ4หรือ5เลยนะแต่ว่าไม่ได้ดูเมฆว่าเป็นยังไง
เมื่อตอนกลางวันใส่กระโปรงใช่ป่ะแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นกางเกงขายาว เป็นกางเกงแบบว่าข้างในบุขนแล้วก็ข้างนอกกันน้ำแล้วก็ใส่รองจอนข้างในอันนี้ก็มีเสื้อรองจอนข้างในตัวหนึ่งแล้วก็เสื้อแขนยาวแล้วก็เสื้อกันหนาวเมื่อคืนก็ใส่แบบนี้เหมือนกันเปลี่ยนแค่เสื้อตัวนี้แล้วก็มีถุงทรายอุ่นเล็กๆในกระเป๋านะคะตอนช่วง 10-20 นาทีแรกมันก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่หรอกแต่พอยืนไปเป็นชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยมันก็หนาวนะแสงเหนือของวันนี้เราไปกับทัวร์ชื่อ Visit Moments นะคะราคา 4,000 รูเบิลรถที่มารับจะเป็นรถแบบรถมินิบัสอะเป็นเบนซ์สปรินเตอร์อะเป็นจอยทัวร์นะก็มีประมาณน่าจะประมาณ10กว่าคนอะก็เต็มคันรถมีไกด์1คนเป็นไกด์แบบจริงจังเลยแบบสะพายบัตรไกด์เลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ขับพาไปคนละทางกับที่ไปวันแรก ไปจอดตรงข้างทางอะไรเงี้ยแล้วไกด์เขาก็ลงไปดูว่ามีหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่แรกไม่มีแล้วก็ไปที่สองมันก็พอมีก็เลยแบบหยุดจอดถ่ายรูปกันตรงนั้นแหละที่สองก็อยู่กันแค่แถวนั้นเสร็จแล้วก็กลับเหมือนเวลาเขาถ่ายรูปเขาก็จะเหมือนแบบเรียกให้ไปเข้ากล้องทีละคนก็ผัดกันถ่ายอะไรเงี้ยเหมือนแบบเอามุมนี้แสงนี้มาใช่ไหมแล้วก็เหมือนแบบให้แบบเรียงคิวกันเข้ามาถ่ายคนละรูปอะไรเงี้ยพอครบแล้วเขาก็อาจจะย้ายมุมย้ายจุดย้ายตามแสงเหนืออะไรเงี้ยแล้วก็ถ่ายอีกน่าจะประมาณชั่วโมงกว่าๆอะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็กลับแสงที่เห็นของวันเนี้ยมันไม่ได้เยอะไม่ได้ชัดไม่ได้แบบสวยเหมือนของวันแรกอะแต่คือเราไม่ได้จะบอกว่าไกด์วันที่สองไม่เก่งหรืออะไรอย่างนี้นะคือมันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติอะมันไม่สามารถคาดเดาได้100%อะว่ามันจะเห็นหรือไม่เห็นมันจะเยอะหรือมันจะน้อยแค่บอกว่าวันแรกที่เห็นนะสวยกว่าวันที่สองแค่นั้น แล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือความแตกต่างระหว่าง2บริษัททัวร์นี้คือเจ้าแรกเขาบอกว่าเป็น small group แบบ5-6คนแต่ว่าพอดีวันนั้นไม่มีใครเลยมีแค่เราคนเดียวเราก็เลยได้ฟีลเหมือนเป็น private ราคา 5,500 รูเบิลส่วนวันที่2ก็เป็นกรุ๊ปแต่ว่าไม่ใช่ small group ก็ประมาณ10กว่าคนถ้าใครอยากประหยัดไม่ซีเรียสเรื่องว่าคนเยอะต้องต่อคิวกันถ่ายรูปอาจจะได้รูปน้อยก็ไปกับ Visit Moments ก็ได้แต่ถ้าใครอยากได้แบบเลือกกลุ่มเล็กๆส่วนตัวหน่อยเผื่อจะได้ถ่ายรูปเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ไป Too Far North ก็ได้ส่วนเรื่องแบบจะเห็นหรือไม่เห็นเห็นเยอะหรือเห็นน้อยอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีใครการันตีได้